มึงจะเอาไงกับกูวะฮะเรื่องใช่ไหมมีทางเดียวที่มึงจะกลับมาได้คือมึงต้องทำรายการงั้นเดี๋ยวครูจะให้มึงเจอกับโปรดิวเซอร์ที่ทำรายการใหม่ให้มึงใช่ไปเข้ามามึงกับกูน่าสนุกดีมึงว่าไหมเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ของคนสองคนนั่นเองที่อาจจะเคยรักกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็จะกลับมารักกันใหม่ได้ไหมหรือว่าก็กลับไปเลิกกันอีกรอบหรืออะไรแบบนี้ครับคนสองคนที่มีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยเรียนแล้วก็คบกันเป็นแฟนซึ่งตอนนั้นมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักข่าวอยากจะทำข่าวอยากจะอยู่ในวงการสายข่าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนจบทำงานก็ได้ทำงานตามสิ่งที่ฝันไว้จริงๆคือการเป็นนักข่าวอยู่ๆก็อย่างที่เห็นเลยมีการเลิกกันแล้วก็หายจากกันไปจนไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมแล้วจะได้กลับมาเจอกันเนี่ยจะกลับมาเจอกันในแง่ของอะไรแล้วเราจะรู้สึกยังไงกับเขาอะไรเงี้ยครับซึ่งในตัวอย่างก็จะเห็นแล้วว่ามีการกลับมาตัวละครตามตะวันเนี่ยกลับมามีโอกาสได้ร่วมงานกับบัณฑิตอีกรอบครับผมก็ต้องกลับมาทำงานร่วมกันต้องบิวการทำข่าวทำรายการใหม่ร่วมกันก็ต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นร่วมกันครับผมพ่อเมียมึงอยู่ในงานถึงวุ่นวายแบบนี้ของมึงดียังไงแล้วของมึงมันดียังไงวะมันข้อมูลมันจริงจังเกินไปมึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงนะแต่ถ้าไอเดียมึงไม่ดีอ่ะกูไม่ปล่อยผ่านแน่พูดได้เปล่าวะเฮ้ยกูถามมึงจริงอ่ะมึงกลับมาทำไมวะจุดเริ่มต้นมาจากการที่พี่สิงห์กลับมาอยู่กับ GMTV อีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพี่สิงห์เหมือนเป็นการที่เราเคยอยู่ด้วยกันทุกๆวันแล้วก็มีการแยกย้ายกันไปแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งเขาก็เลยจุดประกายตรงนี้ว่ามันก็เหมือนเป็นการที่เราแบบมีแฟนแล้วก็เลิกกับแฟนแล้วก็กลับมาคบกับแฟนใหม่หรืออะไรแบบนี้นะเป็นสิ่งที่แบบสามารถเอาไปใช้ได้ในซีรีส์เขาก็เลยอยากจะปูแล้วก็อยากจะเล่าแง่มุมความรักเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปเลยโดยที่ตัวละครทั้ง2ตัวเนี่ยก็เอามาจากคริสสิงห์จริงๆแหละที่คริสสิงห์เป็นจริงๆอะไรเงี้ยเขาจะเอาคาแรคเตอร์หลายๆอย่างออกมาจากคริสออกมาจากสิงโตออกมาจากความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เอามาใส่ลงไปในซีรีส์ด้วยมันอาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นแต่ทุกอย่างมันรีเลทมาจากคริสสิงโตจะมาสัมภาษณ์อะไรล่ะคนจะขายของยืนขวางหน้าร้านอยู่ได้เองได้ข่าวที่สาดกาแฟใส่คนใช่ไหมฮะไปเลยไปว่าน่าจะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆด้วยหนึ่งเลยเพราะว่าการที่คิดถึงกับมันก็นานแล้วเนาะหลายปีมาแล้วมันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูอีกตอนโซตาก็จะเป็นช่วงมหาลัยตอนนี้มันก็จะเป็นช่วงโตขึ้นมันก็อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้ดูแบบสีสันของคิดสิงก็ได้ดูหลายๆอย่างมากขึ้นใช่เหมือนเคมีคู่กัดใช่แต่ว่าอีกคนนึงไม่กัดตอบแต่ว่าคนที่จะกัดที่สุดก็คือปัตตภีเขาจะแบบจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอะไรอย่างเงี้ยคุณตามตะวันก็จะแบบเป็นคนแบบสั่งให้หยุดอย่างงี้ใช่เขาน่ารักมากเลยอะค่ะในแบบในกองอะแล้วก็คือรู้จักกันมาสนิทกันมานานแล้วเพิ่งจะได้มาแบบเล่นด้วยกันจริงๆจังเรื่องนี้แหละสนุกคือหนูเคยดูโซตัสอยู่แล้วหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นการกลับมาของพี่คิดพี่สิงห์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นคือหนูรู้สึกว่าตอนที่แบบเขาเข้าซีนด้วยกันอะมันมีความที่เฮ้ยมันลงล็อกมันแบบเป๊ะถ้าเกิดสังเกตคือพี่เขาอะคนนึงเป็น extrovert คนนึงเป็น introvert ใช่ไหมแต่พอแบบอยู่ด้วยกันอะมันคือความพอดีอะพี่มันคือแบบเฮ้ยเขาแบบเป๊ะอะผมต้องทำงานกับมันนะผมลาออกดีกว่าถ้ากูเป็นมึงอะกูจะรีบกลับขึ้นไปทำงานกูจะทำให้ทุกคนเห็นเว้ยว่าคนอย่างกูก็ซื้อใจทุกคนได้รับบทเป็นปัตตภีครับปัตตภีศรีนันท์เป็นนักข่าวในสำนักข่าว Good News ครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟต่อความรักมากถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆคือความรักสามารถเปลี่ยนนิสัยของเขาได้เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนที่อ่อนโยนมากเป็นคนที่ตลกเฮฮาสดใสมากแต่ว่าความรักมันทำร้ายเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้ทุกเมื่อเลยเป็นคนที่คิดลบกับทุกคนเป็นคนที่กลัวทุกคนไปเลยกลัวว่าแบบเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเขาอีกไหม
กลายเป็นว่าผลักไสความหวังดีจากทุกคนได้ เกลียดความหวังดี เกลียดข่าวดี เกลียดความสัมพันธ์ดีๆ ไปได้เลยด้วยความรักของคนคนเดียวได้ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวต่อความรักมากประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าในเรื่องการทำงานอย่างเงี้ยเขาเป็นคนเก่งมากๆเป็นคนมีวิธีการทำงานในแบบที่ใช้ใจนำเป็นคนแบบใจถึงกล้าได้กล้าเสียอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับยากในเรื่องการทำข่าวนี่แหละแต่ในความโชคดีคือเป็นคนชอบดูข่าวมากมันเลยง่ายต่อการที่เราจะทำการบ้านกับมันแต่ว่าเราดูเราเข้าใจแต่พอมาปฏิบัติมันจะไม่ได้สามารถปฏิบัติได้อย่าง 100% อะไรเงี้ยครับส่วนตัวตนหรือ acting หรือ background ตัวละครที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากเพราะว่ามันเหมือนตัวคิดเลยเต็มเป็นเหมือนคิดมากๆเลยเขียนคาแรคเตอร์ออกมาเขาทำกันบ้านจากตัวคริสจริงๆแล้วก็ตัวพี่สิงโตจริงๆมันเลยไม่ได้ยากมากใช่ครับจริงๆเขามีภูมิหลังที่น่าสงสารไอตัวปัตตภีเนี่ยเดี๋ยวถ้าทุกคนได้ดูแล้วก็จะเข้าใจภูมิหลังของตัวปัตตภีเองว่าทำไมช่วงแรกๆเขาถึงเป็นแบบนั้นใช่ หนูรู้สึกว่าพี่ปัตตภีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจนิดนึงก็รู้สึกว่าพอทำรายการใหม่คนมันก็แบบบางทีมันก็เป็นแบบทีมใหม่ใช่ไหมเขาก็เหมือนไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีพิรุธบางอย่างที่ทำให้ทุกคนแบบจับได้ว่าแบบเฮ้ยนั่นล่ะโกหกอยู่แล้วด้วยความที่แบบเราเป็นเมนเขาใช่ไหมเราก็จะต้องเป็นคนที่แบบนั่นอะเมนเราแบบมีพิรุธค่ะอะไรอย่างนี้ในเรื่องเนี่ยคาแรคเตอร์เขาตอนแรกเขาจะเป็นคนที่เตะแต่เขาจะใจร้ายแบบเขาจะแสดงออกด้วยความใจร้ายกับลูกน้องหรือว่ากับเพื่อนร่วมงานแต่ว่าจุดประสงค์ของเขาอะคือเขาแค่เป็นคนเป๊ะนะคะแล้วเขาก็อยากให้งานออกมาแบบเนียบการที่เขาเป็นคนบ้างานเย็นชา perfectionist แบบใจร้ายกับคนอื่นมันมีสาเหตุค่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาเป็นแบบนี้แล้วก็แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้บทดูคาแรคเตอร์โตขึ้นดูมีความแบบเป็นผู้นำแต่ว่าด้วยลูกน้องจะไม่ชอบว่าทำงานแบบเป๊ะเกินไปก็เลยเป็นที่โดนแกล้งของลูกน้องอย่างเราจริงๆปัตตภีเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะถ้าส่วนตัวมองคือเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้คือเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยเรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวตามสถานการณ์ตามเนื้อเรื่องโอ้โหผมว่าเขาก็สู้ชีวิตกูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบีบอร์ดอีกมั้งและกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วยทานเก่าเป็นชาติแล้วจะไปจุดติดได้ไงวะ กลับมาทำงานกับแฟนเก่าเนี่ยนะ ถึงมันจะเป็นแฟนเก่าแต่มันก็เป็นแฟนเก่าที่ผมอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยมากที่สุดจริงๆคาแรคเตอร์ของตามตะวันค่อนข้างจะหลากหลายมากมีความกวนมีความจริงจังในการทำงานมีความเนิร์ดในการทำงานของตัวเองแต่ว่าในพาร์ทที่อยู่กับปัตตภีก็บางทีก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ดูจะแบบเป็นคนที่พึ่งพาได้ตอนเวิร์กช็อปกันน่ะเหมือนพี่ผู้กำกับเขาจะหยอดความต้องการเอาชนะใส่ลงมาในตัวตามตะวันด้วยซึ่งก็แอบหยอดไปบ้างในบางที่เล่นที่ผ่านมานะครับผมหลายๆคิวถ้าถามว่าตามตะวันกับสิงโตนี่เหมือนกันในมุมไหนบ้างตามตะวันเป็นคนกวนๆซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสิงก็เป็นคนกวนๆเหมือนกันถ้าเกิดสนิทกันจะทุกคนที่สนิทกันจะรู้ว่าสิงเป็นคนกวนๆ2คือตามตะวันถนัดทำงานเบื้องหลังสิงถนัดทำงานเบื้องหลังเหมือนกันในขณะที่พาร์ทการทำงานของตามตะวันเนี่ยจะเป็นสายโปรดิวเซอร์ซึ่งสิงห์อ่ะยังไม่มีภาพในหัวชัดเจนขนาดนั้นว่าตัวเองอ่ะทำงานสายโปรดิวเซอร์ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นภาพแบบภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับภาพวิดีโออะไรเงี้ยสิงห์จะชอบมากกว่า3ตามตะวันเป็นคนชอบเอาชนะซึ่งจริงๆแล้วสิงห์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเอาชนะเหมือนกัน ตามตะวันในเรื่องเขาจะดูเป็นคนนิ่งๆในความรู้สึกที่ดูออกไปนะเขาจะเป็นคนที่แบบมองทุกอย่างแล้วก็จะคิดทุกอย่างเลยว่าแบบถ้าไอตัวเต้เข้ามาหาอย่างเงี้ยเขาควรจะทำยังไงกับเต้ดีเหมือนตามทุกครั้งที่เข้ากับพี่สิงห์อ่ะเขาจะเป็นคนที่อยู่เหนือตลอดเลยอ่ะเล่นอะไรไปปุ๊บเขาจะไปตามแต่ที่แท้เขานำไป1-9เสมออ่ะใช่พี่ตามตะวันในเรื่องก็จะมีความแบบนิ่งๆเป็นคนที่แบบดูเป็นคนเอาใจใส่พี่ปัตตภีแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนเหมือนแบบปากไม่ตรงกับใจเหมือนกันจะเป็นคนปากแข็งนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนแบบว่าช่างสังเกตแต่ว่าเขาก็ช่างสังเกตแค่บางคนนะคะก็คือเขาจะแบบช่างสังเกตพี่ปัตตภีมากๆแล้วด้วยความที่เขาเป็นแฟนเก่ากันอ่ะเขาก็จะมีความแบบรู้ยิ่งกว่าเราอีกอะว่าแบบเนี่ยพี่ปัดอันนี้ไม่โอเคนะอันนี้คือต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคพี่เขาแบบก็สื่อออกมาได้รู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบ
นิ่งแต่เอาใจใส่พี่ปัตตภีค่ะ ตามตะวันนะคะก็เป็นคนสุภาพเป็นคนน่ารักเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำงานเก่งตัวตามตะวันเนี่ยเก่ากี้อยากทำงานด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นมาตั้งแต่เขาเริ่มแรกๆเป็นคนที่คิดอะไรมีแผนการค่ะเหมือนปัตตภีจะเป็นคนใจร้อนแต่ว่าตามตะวันเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นน้ำเย็นที่ไปรูปแล้วก็ทำให้มันแบบโอเคงานไปต่อได้ ที่เราสังเกตคือรู้สึกว่าตามตะวันก็คือคนหนึ่งที่มีความนิ่งสุขุมแล้วก็โอเคมีเหมือนมีอะไรในตัวบางอย่างที่ทำให้ตัวละครของเขามีแบบโหอิมแพคขึ้นมานะครับผมพี่สิงห์ก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้พี่คิสเลยครับก็โหรู้สึกดีใจครับดีใจที่เก่งมาก พี่ไม่รู้หรอกนะว่าเราสองคนน่ะเลิกกันเพราะอะไร แต่เท่าที่พี่เห็นน่ะเราสองคนน่ะตัดกันไม่ขาดหรอก